สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่ 2019 นี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้สังสรรค์เข้าดาวกันแบบว่าสนุกสนานนะคะปีใหม่ทุกๆปีนะคะวอร์มก็จะมารีวิวเมคอัพโปรดักต์นะคะหรือว่าเครื่องสำอางที่แบบวอร์มชอบในปีที่แล้วนั่นเองนะคะในปี 2018 คือจริงๆเนี่ยในปี 2018อะนะวอร์มเนี่ยไม่ค่อยได้ลองเครื่องสำอางอะไรใหม่มากนะคะเพราะว่าปี 2018 ที่ผ่านมาเนี่ยคือวอร์มตั้งใจว่าจะไม่ซื้อเครื่องสำอางเยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าคือเครื่องสำอางที่วอร์มมีอยู่เนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะคะคือใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดนะวอร์มก็เลยคิดว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยวอร์มไม่ได้ซื้ออะไรใหม่มากมายเพราะฉะนั้นนะคะเครื่องสำอางที่วอร์มจะพูดถึงเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างมากจากปี 2017 ที่ผ่านมานะคะแต่ก็มีตัวใหม่ๆนะคะที่วอร์มแบบได้ลองในปี 2018แบบว่าเกือบตลอดปีอะไรเงี้ยแล้วแบบชอบมากแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับสาวๆดูเมคอัพตัวแรกนะคะคือวอร์มคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักกันอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะสาวๆที่อยู่เมืองไทยนะก็คือ Gino McCray นะคะ BB Premium Magic Cream นั่นเองนะคะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะวอร์มใช้ในเบอร์1นะคะ Light Beige ในปีที่ผ่านมานะคะวอร์มใช้ตัวนี้แบบเยอะมากๆบ่อยมากๆในแบบในชีวิตประจำวันแต่งหน้าแบบเบาๆอะไรเงี้ยวอร์มก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวรองพื้นนั่นเองนะคะคือแทนที่จะใช้แบบเป็นฟาวเดชั่นนะวอร์มแบบชอบติดตัวนี้มากๆเลยสิ่งที่วอร์มชอบเกี่ยวกับ BB Cream ตัวนี้นะคะคือตอนแรกเนี่ยคือพอบีบมาสาวๆอาจจะสังเกตว่าแบบมันมีความเป็นชมพูนิดนึงนะคะแต่คือพอลงไปในผิวแล้วจริงๆแล้วก็รอสักพักเนี่ยมันจะแบบว่าเข้ากับคนสีผิวเหลืองนะมันเหมือนแบบปรับสภาพสีให้เข้ากับสีผิวของเรานั่นเองนะคะถ้าถามว่าหน้าเทาไหมไม่เทานะคะแล้วก็อยู่ติดทนนานนะคะมี SPF 37นะคะ PA 3 บวกนะคะคือวอร์มก็คิดว่าโอเคเลยนะสำหรับสภาพอากาศของเมืองไทยถ้าสาวๆถามว่า BB ครีมอันนี้เหมาะกับสาวๆสภาพผิวไหนนะคะวอร์มคิดว่ามันได้กับทุกสภาพผิวเลยนะเพราะว่าวอร์มเนี่ยเป็นคนผิวผสมนั่นเองนะคะคือบางครั้งเนี่ยวอร์มก็มีผิวแห้งแบบแห้งมากเลยนะแล้วแต่ว่าพอใช้ BB ครีมตัวนี้เนี่ยมันก็โอเคดูแบบใช้ได้นะคะแบบว่าดูมีน้ำมีนวลแต่ว่าพอวอร์มไปอยู่ไทยอะไรเงี้ยแล้วคือสภาพผิววอร์มก็เปลี่ยนเป็นผิวมันใช่ไหมพอวอร์มใช้ BB ครีมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะมันก็ออกมาโอเคนะแล้วก็ยังอยู่ทนได้ประมาณแบบเกือบทั้งวันอะไรเงี้ยต่อมานะคะก็เป็นจากแบรนด์เดียวกันนะคะก็คือ Gino McCray นะคะ Powder Foundation นะคะในสี Number 1นะคะ Creamy Creek นั่นเองก็เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะที่วอร์มแบบชอบมาตั้งแต่ปี 2017 นะ 2018 ก็ยังแบบชอบอยู่นั่นเองนะคะก็มีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเป็นตลับสีดำนะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีผิวโทนเหลืองนะคะแล้วก็เขาก็จะมีพัฟมาให้ด้วยวอมเชื่อว่าสาวๆเนี่ยรู้จักแป้งตัวนี้เป็นอย่างดีนะเพราะว่ามันเป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบดังในไทยนะแล้ววอมก็ซื้อหลายตลับมากเลยแล้วก็ขนมาที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็วอมก็ใช้ไม่หยุดนะคือที่สาวๆเห็นตรงที่ว่ามันยังแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้คือจริงๆแล้วอะวอมเพิ่งหมดตัวที่แล้วไปแล้วก็เพิ่งแกะกล่องอันใหม่นะคะมันก็เลยแบบว่ายังดูใหม่เอี่ยมอยู่นะอย่างแรกเลยนะคะที่วอมชอบเกี่ยวกับแป้งตัวนี้เนี่ยคือแป้งตัวนี้มันเนียนมากนะคะแบบว่าคือจริงๆอ่ะไม่ต้องใช้ BB ครีมแล้วก็ลงตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยก็ยังได้เลยนะคือบางวันเนี่ยตอนที่วอร์มที่แบบไม่อยากแต่งหน้าที่มันหนาจนเกินไปอะไรเงี้ยวอร์มก็เอาตัวนี้ลงอย่างเดียวเลยนะคะทั้งใบหน้าถ้าถามถึงความปกปิดนะคะตัวนี้เนี่ยปกปิดปานกลางจนถึงแบบมิดชิดเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสีโทนแป้งอันนี้เนี่ยไม่เทาแน่นอนนะคะวอร์มรับประกันได้เลยนะคะสำหรับสาวๆที่แบบมีผิวโทนเหลืองแล้วก็กังวลว่าแบบใช้แป้งอันนี้แล้วมันหน้ามันจะเทาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบหน้ามันจะวอกเกินไปแนะนำตัวต่อมานะคะที่วอร์มอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์ของอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะคะก็คือ Rimmel London นะคะ Wake Me Up Concealer นะคะคือแบบแพคเกจจิ้งไปหมดแล้วนะสีนะคะก็คือ030นะคะ Classic Beige นั่นเองนะคะนี่ใช้แบบลอกสุดๆคือวอร์มนะคะซื้อคอนซีลเลอร์อันนี้เนี่ยสีค่อนข้างแบบว่าสีอ่อนกว่าสีผิวของวอร์มเยอะมากเลยนะเพราะว่าคือวอร์มเนี่ยอยากจะเอามาใช้แบบไฮไลท์ใต้ตาแล้วก็ไฮไลท์ตรงแบบสันจมูกอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้เอาไว้มาปกปิดนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อสาวๆเนี่ยไปซื้อแล้วก็ซื้อมาแบบวิทำไมมันขาวจังอะไรอย่างนี้คือจริงๆวอร์มเอาไว้ไฮไลท์อย่างเดียวนะคะแล้วคือวอร์มชอบตรงที่ว่ามันแบบทาออกมาแล้วเนียนดีนะคะเกลี่ยง่ายปกปิดนะคะมันจะค่อนข้างเบาถึงปานกลางนะแล้วก็ถ้าถามว่ามันทนต่ออากาศที่เมืองไทยไหมเนี่ยวอมว่ามันก็พอได้นะแต่คือ
ไม่ค่อยทนเท่าแบบพวกMaybelline หรือว่าคอนซีลเลอร์รุ่นอื่นนะคะที่วอมลองใช้มานะสิ่งที่วอมชอบมากที่สุดสำหรับคอนซีลเลอร์นี้นะคะคือมันเนียนแล้วก็มันไม่เปลี่ยนสีนะเพราะว่าคอนซีลเลอร์บางตัวเนี่ยที่วอมเคยใช้มาอย่างของอะไรนะ Collection 2000อ่ะมันแบบอยู่ดีๆก็กลายเป็นสีเทาอะไรเงี้ยวอมก็เลยตัวนี้ดีตรงที่ว่ามันไม่เปลี่ยนสีแล้วก็เนียนนะคะProduct สำหรับตานะคือวอมเนี่ยไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมากนะเพราะว่าวอมแบบติดใจเครื่องสำอางที่วอมใช้ในปี 2017 นะวอมก็เลยเอามาใช้ในปี 2018 นะที่วอมชอบใช้นะก็คือของ Anastasia Beverly Hills นะคะ Deep Brow Pomade ในสี Medium Brown นะคะก็คือเป็นตัวเดิมที่วอมแบบชอบใช้ในปี 2017 นั่นแหละที่วอมชอบเอามาใช้เขียนคิ้วนะคะก็ยังใช้อยู่ในปี 2018 นะคือตัวนี้เนี่ยติดทนนานแล้วก็แบบสีมันก็แมทช์กับสีคิ้ววอมอะไรเงี้ยก็เลยยังใช้อยู่นะคะในปี 2018 ไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพราะว่าวอมคิดว่าสาวๆน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับที่เขียนคิ้วตัวนี้นะคะส่วนสำหรับ Eyeshadow Palette นะคะ Eyeshadow Palette ที่วอมยังโปรดปรานอยู่นะในปี 2018 ก็คือของ Anastasia นะคะ Beverly Hills Modern Renaissance นะคะวอมเชื่อว่าวอมได้พูดอันนี้ไปใน 2017 แต่คือวอมก็ยังชอบอีกอยู่ดีนะคะในปี 2018 เนี่ยคือวอมพยายามลองeyeshadow palette ตัวอื่นนะแต่วอมก็ยังแบบชอบกลับมาตัวนี้อยู่ดีนะเพราะว่าคือโทนสีของมันเนี่ยวอมก็ยังชอบอยู่ดีอะเพราะว่ามันแบบเป็นอะไรที่โทนสีที่แบบบาลานซ์ดีนะสำหรับคนที่ชอบโทนสีส้มสีชมพูอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่วอมแบบยังหาeyeshadow palette ตัวอื่นที่ยังสู้ไม่ได้นะแล้วคือวอมก็แบบยังชอบอยู่นะคะสีติดทนนานไม่หลุดลอกอะไรเงี้ยระหว่างวันสำหรับมาสคาร่านะคะมาสคาร่าเนี่ยวอมก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะไม่เปลี่ยนสักทีนะคือวอมกะว่าจะลองเปลี่ยนดูนะคะในปี 2019 ก็คือของ Maybelline นะคะFalsies นะคะ Push Up Angel Mascara นะคะใน Waterproof นะคะมันก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะเป็นตัวที่วอมแบบโปรดปรานใช้แล้วใช้อีกแบบว่าพอพยายามเปลี่ยนอื่นก็กลับมาใช้อันนี้อยู่ดีนะคะคือที่วอมชอบตรงที่ว่ามันทำให้ขนตางอนตลอดวันนะแล้วก็ทำให้ขนตาของวอมเนี่ยยาวขึ้นโดยที่แบบวอมไม่ต้องไปทำขนตาแบบ lift up อะไรเงี้ยคือวอมอยากจะไปทำไอ้ที่ lift up ขนตาหลายรอบแล้วนะแต่คือวอมก็คิดว่าแบบถ้าไปทำขนตาอาจจะร่วงหรือว่าแบบอาจจะมีการเกิดอาการแพ้อะไรเงี้ยแล้วก็มันเปลืองตังค์นะวอมก็เลยแบบว่ายังชอบใช้ตัวนี้อยู่มันก็แบบได้ผลแบบเดียวกันแหละถึงอาจจะใช้เวลาสักนิดหน่อยในการปัดมัสคาร่านะแต่วอมก็ยังชอบใช้ตัวนี้อยู่ดีนะคะวันนี้วอมก็ใช้นะนี่สวยไหมบอกว่างอนทั้งวันจริงๆนะคะถ้าใช้ตัวนี้แนะนำสุดๆBlush On นะคะในปี 2018 ที่วอมชอบมากนะคะก็คือ Palette อันนี้เลยนะทั้ง Palette ก็คือของ Urban Decay นะคะ Sin Afterglow Palette นะคะที่มีทั้ง Highlight กับ Blush On นี่อยู่ด้วยกันเลยทีเดียววอมซื้อตัวนี้นะคะตอนที่มันแบบกำลังเซลล์อยู่นะ 50% off อะไรอย่างงี้วอมก็เลยรีบสอยมาเลยนะคะแล้วคือวอมชอบตรงที่ว่าไฮไลท์ของเขานะคะมันช่างงามมากนะคะนี่สวัสดให้ดูนี่วอมชอบโทนไฮไลท์มันบอกว่ามันงามมากนะคะสีแบบเหมาะกับสีผิววอมอะไรเงี้ยแล้วก็บัชออนเขามันก็จะแบบเป็นโทนอ่อนๆนะคือในปีที่แล้ววอมจะชอบบัชออนที่แบบดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยวอมก็เลยตัดสินใจซื้อแพลเลตอันนี้มาแล้วคือแบบมันชอบมากอยู่ติดทนนานนะคะสีไม่จางลงโดยเฉพาะไฮไลท์เนี่ยคือไฮไลท์อยู่ติดทนทั้งวันจริงๆนะถ้าใช้ตัวเนี้ยเมคอัพเซตติ้งสเปรย์นะคะวอมก็ยังใช้ตัวนี้ตัวเดิมอยู่นะคะก็คือของ Urban Decay นะคะ All Nighter Makeup Setting Spray นะคะ Long Lastingในขวดสีดำอันนี้นะวอมเนี่ยไม่ได้ใช้หลังจากที่แบบแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์นะพอตอนฉีดหลังที่แต่งหน้าเสร็จแล้วมันจะเหมือนไปลบเครื่องสำอางยังไงก็ไม่รู้นะวอมก็เลยทำอีกแบบหนึ่งนะคะวอมเนี่ยใช้ตัวนี้ฉีดตรงฟองน้ำแทนนะคะแล้วก็เอาฟองน้ำเนี่ยไปลงรองพื้นนั่นเองนะคะเอฟเฟกที่ออกมาเนี่ยวอมคิดว่ามันงดงามโอเคกว่าหลังที่แบบพอตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ฉีดอะไรเงี้ยวอมคิดว่ามันผสมกับรองพื้นในฟองน้ำแบบออกมาแล้วมันอยู่ติดทนนานมากขึ้นนะก็เลยแบบโอเคใช้ได้เลยสุดท้ายนะคะก็คือลิปสติกนะคะคือวอมเนี่ยในปีที่ผ่านมาวอมชอบแบบเล่นกับลิปสติกนะวอมก็เลยมีสติกมีสติกไม่ใช่ คือในปีที่ผ่านมานะคะวอมชอบเล่นกับลิปสติกนะวอมก็เลยแบบมีลิปสติกโปรดปรานแบบสีแท่งเลยนะคะเริ่มจากตัวที่วอมโปรดปรานมากที่สุดนะคะที่ใช้ทุกวันนะคะก็คือของ NYX นะคะ Lingerie นะคะลิปสติกนะคะในสีเลยในสี
ruffle trim นะคะมันจะเป็นสีแบบค่อนข้างแบบออกมาพีชอะไรอย่างนี้นะคะคือวอร์มเนี่ยชอบตัวนี้มากทามันเกือบทุกวันนะคะคือฟอร์มูเลชันของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบลื่นๆนะพอตอนทาไปแรกๆนะคะแต่ว่าพอสักพักเนี่ยมันก็จะแบบแห้งติดกับปากอะไรเงี้ยวอร์มก็เลยคิดว่ามันไม่เหมาะกับคนที่แบบมีปากมันอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่แบบชอบทาลิปบาล์มก่อนเนี่ยวอร์มแนะนำว่าถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทาลิปบาล์มนะคะทาเข้าไปเลยในปากนะตัวต่อมานะคะก็เป็นลิปสติกของ Revlon นะคะ Color Burst Matte Balm นะคะอยู่ในสีนะคะ225 Sultry นะคะสีชมพูที่แบบสีกุหลาบอะไรเงี้ยผมชอบสีของเขามากเลยนะคะคือสีนี่มันก็จะเป็นแบบสีแบบกำลังอินเทรนด์อะมันเป็นสีชมพูที่แบบแบบฟุ้งๆอะไรเงี้ยพอเอามาทาข้างในปากนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ชอบมากแล้วคือลักษณะเด่นของมันก็คือ Revlon Color Burst รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นมิ้นท์อยู่นะคะคือพอทาไปแล้วแบบรู้สึกปากสดชื่นอะไรเงี้ยลิปสติกตัวต่อมานะคะที่วอมชอบนะคะก็คือของมิลานี่นะคะเมทัลลิกลิปครีมนะคะในสีอะไรในสี Over Dramatic นะคะสีนี้แบบว่าคือในปีที่ผ่านมานะคะวอร์มชอบใช้มากนะตอนที่แบบออกไปงานอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าบางวันอยากจะดูแบบดูแกลมนิดนึงอะไรเงี้ยวอร์มก็จะทาตัวนี้นะคะแล้วคือสิ่งที่วอร์มชอบนะคะคือมันติดทนนานแล้วก็คือสีเมทัลลิกเนื้อเนี้ยโดยเฉพาะในเฉดนี้นะคะคือวอร์มแบบชอบมากเลยนะมันจะเป็นแบบสีเมทัลลิกสีชมพูอะไรเงี้ยอยากจะแต่งหน้าในแบบสไตล์ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยวอร์มแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยควรจะแพร์อัพกับตาที่แบบค่อนข้างแบบนิวทรัลหรือว่าแบบไม่ใช่สโมกี้อายมันจะดูแบบไม่เยอะจนเกินไปนะคะแนะนำลิปสติกตัวสุดท้ายนะคะที่วอมอยากจะพูดถึงนะคะก็คือของ Laura Mercier นะคะเป็นลิปสติกรุ่น Smooth Lip Color นะคะก็จะมีแพคเกจจิ้งนี้นะชอบมากเลยแพคเกจจิ้งหรูมากนะคือวอมนะคะได้มาจากญาติวอมนะคะญาติวอมซื้อให้ก็จะเป็นสีแดงอันนี้นะคะสีแดงสดมากที่วอมชอบลิปสติกอันนี้เนี่ยเพราะว่าคือแบบเฉดสีลิปสติกอันนี้เนี่ยแบบพอดีกับสีผิววอมมากเลยนะแล้วก็แบบพอทาลงไปแล้วนะคะมันก็จะเป็นเนื้อแบบซาตินนะไม่ใช่แมตต์แบบทาออกมามันก็จะดูออกมาเป็นผู้ดีอะวอมชอบมากเลยสีเฉดที่น้องเลือกให้นะคะช่างงามมากแล้ววอมนะคะชอบใช้ลิปสติกอันนี้เนี่ยตอนที่แบบออกงานหรือว่าแบบตอนไปคอนเฟอเรนซ์อะไรเงี้ยคือตอนนั้นนะคะวอมลองทาแล้วก็แบบอยู่คอนเฟอเรนซ์ทั้งวันเลยนะแล้วก็แบบกินทั้งกาแฟนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอไปดูในห้องน้ำนะสีมันยังติดทนนานแบบสีแดงยังอยู่ครบเป๊ะเลยอะไม่ต้องเติมก็ได้นะคะเอาละค่ะนั่นก็คือเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะที่วอร์มชอบในปีที่แล้วนะคะก็หวังว่าสาวๆจะชอบกันแล้วก็ถ้าใครเคยใช้อันไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะอยากรู้ว่าสาวๆแบบเคยใช้อันไหนแล้วแบบมันโดนเหมือนวอร์มไหมหรือว่าแบบถ้าใครมีเครื่องสำอางแนะนำอะไรเงี้ยให้สำหรับสาวๆคนอื่นนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะถ้าใครอยากดูวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้วอร์มด้วยนะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเวลาที่วอร์มอัปโหลดวิดีโอเนี่ยก็จะได้ส่งถึงเพื่อนๆได้โดยตรงเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ